ใครมันจะไปคิดนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะมานั่งทำงานด้วยจอมอนิเตอร์ขนาด32นิ้วนะครับบางคนเห็นแล้วอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันจะไม่ใหญ่ไปหรอมันจะต้องกรอกตาไปมาเยอะอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าใช้งานมาร่วมๆเดือนกว่าๆแล้วนะครับแล้วก็ผ่านช่วงที่แบบรู้สึกไม่โอเคไปเรียบร้อยจนตอนนี้ต้องบอกว่าคือติดใจแล้วก็ชอบการใช้งานของจอ32นิ้วไปเรียบร้อยนะครับกิมลองให้พามาลองจอมอนิเตอร์ขนาด32นิ้วนะครับซึ่งผมเชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเลือกเอาจอขนาดที่ใหญ่ที่สุดอย่าง32นิ้วตัวนี้เนี่ยไปใช้แน่ๆอย่างตัวผมเองเนี่ยคือก่อนหน้านี้ที่รีวิวไปนะก็จะเป็นเลือกเป็นจอ27นิ้วความละเอียด 4K เป็นหลักนะครับผมเพราะว่าก็จะรู้สึกว่าจอขนาด32นิ้วเนี่ยมันน่าที่จะราคาแพงแล้วก็จะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ตอบโจทย์การใช้งานขนาดนั้นหรือเปล่านะครับจนมาเจอเจ้าตัวของ BenQ MA32U ตัวนี้นี่แหละนะครับที่เขาบอกว่าเป็นจอมอนิเตอร์ที่ทำงานกับ Mac เนี่ยได้ดีที่สุดซึ่งตรงนี้ก็แอบทำให้รู้สึกว่ามันก็น่าสนใจดีแล้วก็อยากจะเอามาลองทดสอบดูนะครับและนอกเหนือจากเรื่องของขนาดที่มันโอเคแล้วเนี่ยมันยังมีเป็นเรื่องของสเปคแล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆเนี่ยที่ต้องบอกว่าเขาทำมาตอบโจทย์กับการใช้ Mac จริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีตรงนะครับคือใช้ไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสีเนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรจากหน้าจอของ MacBook เลยนะครับรวมถึงจอด้านข้างนี้เนี่ยก็เป็นจอของ Apple Studio Display นะครับลองเทียบกันออกมาดูเนี่ยบอกเลยว่ามีความใกล้เคียงกันมากๆซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเทียบให้ดูกันด้วยนะว่า3ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกันขนาดไหนนะครับแล้วเจ้าตัว BenQ MA32U ตัวนี้เนี่ยก็ยังจะได้ขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นกว่าตัวของ Apple Studio Display ต่างหากแล้วก็ยังรองรับตัว HDR เนี่ยแบบแท้ๆเป็น HDR10 นะครับแล้วตัวหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแบบด้านเคลือบนาโนแมตมาเรียบร้อยนะครับตัวลำโพงเนี่ยอันนี้ก็มีมาให้นะครับเป็นลำโพง3 วัตต์สเตอริโอนะครับแล้วก็พอร์ตเนี่ยอันนี้ก็ใส่มาให้เพียบมีหลากหลายแบบอีกต่างหากซึ่งนอกเหนือจากด้านหลังแล้วก็มีตรงด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับและถ้าอยากจะเอาไปใช้กับแขนจับจอเนี่ยอันนี้ก็สามารถถอดขาตั้งเปลี่ยนไปติดกันได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งจ่ายตังค์เพิ่มหรือว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าใครต้องการใช้งานที่กลายเป็นจอแนวตั้งเนี่ยอันเนี้ยก็สามารถที่จะปรับหมุนให้มันกลายเป็นแนวตั้งได้เลยและที่ไม่ค่อยเจอในหน้าจอทั่วไปครับรวมถึงขนาดของ Apple Studio เองเนี่ยก็ยังทำไม่ได้ก็คือเราสามารถที่จะกดเปิดเพิ่มลดแสงเนี่ยจากตัวของคีย์บอร์ดที่ MacBook เราได้เลยนะครับแล้วตัวของหน้าจอเนี่ยอันนี้มันจะปรับตามให้ทันทีรวมถึงตัวหน้าจอเองเนี่ยอันนี้เขาก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์ปรับแสงสว่างให้อัตโนมัติตามสภาพแสงของในห้องอีกต่างหากด้วยนะทั้งหมดนี้เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเจ้าตัวของ BenQ เครื่องนี้เนี่ยจะเรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานของผมที่สุดในช่วงนี้นะครับโดยราคาของเขาเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ราวๆ 20,000 ต้นๆนะแต่ถ้าเกิดเก็บโค้ดตอนช่วงพิเศษเนี่ยอันนี้ก็จะราคาลงไปต่ำกว่า 20,000 ได้อยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มีงบถึงแล้วก็ลองหาจอใหม่อยู่แล้วก็ผมว่าลองมาดูคลิปนี้กันดูได้ว่ามันจะตอบโจทย์การใช้งานของเพื่อนๆหรือเปล่านะจริงๆต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆตัวนี้มันไม่ใช่32นิ้วนะครับมันเป็น 31.5แต่ขอเรียกสั้นๆว่าเป็น32แล้วกันมันจะได้แบบเข้าปากนิดนึงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นการที่เราเอาหน้าจอของ MacBook เนี่ยขนาด13นิ้วเนี่ยมาต่อเรียงกัน4จอนะครับมันก็เลยทำให้เวลาที่เราทำการแบ่งหน้าจอออกมานะครับมันจะรู้สึกเหมือนกับว่าเรามีจอเนี่ยที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะจริงๆไม่งั้นเนี่ยโดยปกติถ้าเป็นตัวหน้าจอขนาดไซส์24หรือ27เนี่ยเวลาไปแบ่งกันเป็นจอเล็กๆ4จอแบบนี้มันจะรู้สึกว่ามันจะเล็กเกินไปแต่ตัวนี้จะรู้สึกว่ามันเป็นขนาดที่กำลังพอดีนะครับและยิ่งใน Mac OS 15เนี่ยคือเขาจะมีฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอแบบนี้เนี่ยมาให้อยู่แล้วมันก็เลยยิ่งทำให้การใช้งานเนี่ยมันยิ่งง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วก็แบ่งได้สะดวกขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับแต่ตรงนี้เถิดว่าใครยังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยพอดีสักเท่าไหร่เนี่ยอันนี้คือเราก็สามารถที่จะปรับให้มันเป็นแบ่ง3แบ่ง2ไปแบบนี้ผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นสัดส่วนที่ดีขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลยนะแล้วก็ตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าคือยังหาระยะที่เหมาะสมไม่เจอครับว่าเราควรจะต้องนั่งห่างขนาดไหนนะจอใหญ่แบบนี้เราจะต้องนั่งห่างขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับแต่พอไปหาข้อมูลดูแล้วเนี่ยคือจริงๆด้วยความที่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีจอเนี่ยมันก็ถนอมสายตาขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วนะครับมันก็เลยทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งห่างจากจอขนาดนั้นก็ได้จะนั่งใกล้จอหน่อยก็ได้โดยถ้าเกิดว่าเป็นระยะที่เขาแนะนำจริงเนี่ยอาจจะอยู่สำหรับหน้าจอ32นิ้วนะก็จะอยู่ที่ระยะเอื้อมมือห่างแค่เพียงเอื้อมมือนะครับแต่มันคือแสนไกลฉันรักแกว่ะเอาว่าให้เวลาที่เราทำงานเนี่ยคือเราจะไม่ต้องรู้สึกว่าตาเนี่ยมันจะต้องกรอกไปกรอกมาเยอะนึกออกป่ะถ้าเกิดว่าเรานั่งใกล้ๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่าจะมองไปทางบนซ้ายทีนึงเราก็จะต้องหันหัวกรอกตาเยอะหน่อยอย่างเงี้ยกับอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้รู้สึกว่าเปิดแสงเนี่ยแรงเกินไปจนทำให้ตาเนี่ยรู้สึกล้านะครับง่ายๆก็คือ
ระยะไหนก็ได้ที่มันสบายตาโดยตัวจอเขาเองเนี่ยมันถนอมสายตาอยู่แล้วนะส่วนขาตั้งครับอันนี้เราก็สามารถที่จะปรับขึ้นลงได้อยู่ที่ประมาณ11 เซนนะครับเราก็สามารถที่จะปรับก้มเงยซ้ายขวาหรือว่าจะปรับหมุนให้มันกลายเป็นแนวตั้งก็ได้ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเอาไว้สำหรับวางของเพื่อกันลื่นกันรอยต่างๆนะก็เอามือถือมาวางเนี่ยอันนี้ก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงว่าทั้งตัวของจอหรือว่าตัวของมือถือเราจะเป็นอะไรไปแต่ว่าใครที่กำลังสนใจว่าอยากจะได้จอเป็นปรับเป็นแนวตั้งได้เนี่ยคือจริงนะครับว่ามันสามารถที่ปรับเป็นแนวตั้งได้อยู่แต่ลองดูนิดนึงแล้วกันว่าจะรู้สึกว่ามันยาวไปหรือเปล่าเนาะเพราะว่าด้วยขนาดมันก็ใหญ่อะพอเวลาปรับเป็นแนวตั้งทีเนี่ยมันจะเห็นเลยนะว่ามันจะสูงมากๆแล้วคอเราจะแบบอย่างนี้นะครับแล้วเผื่อใครสงสัยว่าใครมันจะไปใช้กับหน้าจอแบบนี้คือมันก็มีลักษณะการใช้งานแบบนี้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เขียนโค้ดเนี่ยบางทีเขาต้องการที่จะเขียนโค้ดแบบไล่เรียงลงมาแบบยาวๆบ้างนะครับหรือว่าจริงๆคนตัดต่อเนี่ยบางคนก็จะชอบเป็นแบบนี้ครับเพราะว่ามันจะได้เห็นเป็นพื้นที่ของทั้งไทม์ไลน์แล้วก็ตัวหน้าจอที่ตัดต่อนี้เนี่ยเห็นแบบชัดๆหน่อยคือขาตั้งเนี่ยอย่างที่บอกไปมันก็ดีอยู่ใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตอนที่ผมใช้งานจริงเนี่ยผมจะเอาไปใส่เป็นแขนจับจอซะมากกว่านะครับด้วยความที่ตอนใช้งานเนี่ยคือผมจะไม่ได้วางโต๊ะชิดเข้ากำแพงไปใช่ไหมมันจะเป็นการหันออกแล้วด้วยความที่จอมันใหญ่มากเนี่ยบางทีมีคนเดินผ่านไปผ่านมาบางทีเราอาจจะแบบอยากที่จะขยับจอบ้างมีคนเข้ามาคุยทีเราก็อยากจะหันจอไปคุยกับเขาบ้างอย่างเงี้ยซึ่งไอ้มุมที่เขาหันได้เนี่ยมันอยู่ที่15 องศามันก็จะน้อยไปหน่อยนะครับแล้วอยากที่จะขยับนิดขยับหน่อยเนี่ยคือตัวจอนี้มันก็จะยังไม่ได้สะดวกสบายขนาดนั้นแต่พอขึ้นแขนจับจอเนี่ยบอกเลยว่าอันเนี้ยมันทำงานได้สะดวกสบายขึ้นกว่าเดิมพอสมควรแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะไปใส่แขนจับจอเนี่ยก็ลองพิจารณาแขนจับจอที่มีความแข็งแรงด้วยนิดนึงละกันนะครับเพราะว่าเท่าที่เราดูเนี่ยคือตัวขนาด32 นิ้วแล้วก็น้ำหนักแบบนี้เนี่ยบางทีมันจะเป็นเหมือนกับลิมิตบนของแขนจับจอในราคาประหยัดเลยนะครับแล้วก็มันอาจจะรับน้ำหนักได้ไม่ดีขนาดนั้นด้วยตัวจอเนี่ยคือราคามันก็แรงในระดับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ก็ลงทุนเรื่องแขนจับจอสัก 4-5,000 6,000 ก็น่าจะโอเคกว่าที่แบบถ้าไปใช้ตัวประหยัดขึ้นมาแล้วมันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็มันจะไม่คุ้มเอานะครับพอจัดการเรื่องของขนาดแล้วการจัดวางจอไปเรียบร้อยเนี่ยอันนี้สิ่งที่ผมต้องไปนั่งลองดูแล้วก็ทำความเข้าใจมันในช่วงแรกเนี่ยอันนี้จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าสีแล้วก็การปรับแต่งหน้าจอแล้วนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าฟีเจอร์หนึ่งที่เราชอบมากๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของการซิงค์แสงใช่ไหมที่พอเราปรับแสงบน Mac นะครับตัวของหน้าจอเนี่ยมันจะปรับแสงตามไปด้วยทันทีซึ่งตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าพอเสียบจอเข้าไปเนี่ยอันนี้เราก็ไปสามารถตั้งค่าผ่านตัวของแอป Setting แล้วก็ Display ในตัวของ macOS ได้เลยหรือเปล่ามันก็ไม่ได้นะครับจนไปเจอว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องใช้เป็นแอปของทาง BenQ เนี่ยลงไปเพิ่มด้วยนะครับก็คือเป็นตัวแอป Display Pilot 2 นะครับตอนแรกจะงงว่าเปิดมาแล้วมันหายไปไหนมันจะกระโดดขึ้นไปอยู่ที่ notification bar ทันทีนะครับแล้วเรียกมันถึงจะขึ้นมาแบบนี้ซึ่งอันนี้จริงๆคือตัวของ BenQ เองเขาจะบอกว่าเนี่ยทำการตั้งค่าต่างๆเนี่ยมาเนียนตาเลยนะเหมือนกับเป็นการตั้งค่า setting ของMac System เขาเองนะครับซึ่งอันนี้เพื่อนๆคิดว่าไงฮะเหมือนไหมครับโอเคไหมแล้วเนี่ยเราจะต้องมาทำการเปิดทำการซิงค์นะครับผมตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะบอกว่าปรับแสงให้ตัวของ MacBook ของเราเนี่ยกับตัวจอมันซิงค์แสงความสว่างเดียวกันซึ่งมันจะไม่จบอยู่แค่นั้นด้วยเพราะว่าเขาจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นตัว BI Gen 2 ตัวนี้นะครับพอเราเปิดปั๊บเนี่ยเซนเซอร์แสงครับที่อยู่ด้านบนของจอ BenQ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำการอ่านค่าแสงของทั้งห้องตรงนี้เพื่อดูว่าแสงแบบไหนถึงจะเหมาะกับการใช้งานปัจจุบันอยู่แล้วเวลามันปรับเทียบแสงทีเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะปรับให้ทั้งหน้าจอ Extend นะครับผมแล้วก็จอหลักของ Built-in ตัว MacBook ของเราเลยอันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เจ๋งดีเหมือนกันซึ่งเนี่ยเขาจะมีให้เลือก Match Target ด้วยนะครับว่าอยากให้ตัวจอเนี่ยทำสีให้เหมือนกับอะไร MacBook iPad หรือว่า iPhone นะครับแล้วแค่นั้นไม่พอยังมีละเอียดไปกว่านั้นอีกคือเขาจะมีการแบ่งแยกมาเลยนะครับว่า MacBook เนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่จอมันจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับกับ Color Profile เนาะเขาก็แยกมาเลยนะครับว่าโอเคถ้าเป็น MacBook Air M2 เป็นโปรไฟล์นี้เป็น MacBook Air M1 เอาโปรไฟล์นี้ไป
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหคือละเอียดสุดๆซึ่งผลลัพธ์เป็นยังไงเนี่ยอย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะทดสอบทั้ง3อันรวมถึงตัวของ Apple Studio Display เนี่ยให้ดูกันตอนท้ายนะครับเดี๋ยวรอไปดูกันได้ส่วนอีกอันนึงที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นจุดเด่นเนี่ยก็คงเป็นตัวฟีเจอร์ HDR นะครับที่เราสามารถที่จะเปิดฟังก์ชันนี้ได้แล้วก็แสดงผลเป็น HDR จริงๆซึ่งบางทีเราจะไม่ชินตาเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยพอมาเปิดเป็น Ultra HDR อะไรพวกนี้แล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าสีมันเพี้ยนหรือเปล่าสีมันไม่ตรงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เป็นเรื่องของการปรับสีแล้วก็เรื่องคุณภาพของการแสดงผลเนี่ยผมจะให้ไปที่เรื่องของหน้าจอที่มันด้านนี่แหละคือด้วยความที่ผมจะทำงานในห้องที่มันมีความสว่างค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็มีแสงแบบตรงอัดเข้ามาที่ตัวหน้าจออยู่อะแล้วพอใช้เป็นหน้าจอแบบด้านอันนี้เนี่ยมันลดเรื่องของการสะท้อนลงไปได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับแล้วก็ทำให้ทำงานได้สะดวกขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลยซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเรื่องว่าหน้าจอมันสะท้อนเนี่ยก็หาพวกจอที่เป็นจอด้านๆแบบนี้ไปผมว่าก็น่าจะช่วยได้เยอะจริงๆนะครับต่อมาในเรื่องของลำโพงนะครับตัวนี้เนี่ยจะมาเป็นลำโพงขนาด3วัตต์นะครับคือเสียงเนี่ยตอนแรกที่ใช้งานผมนี่แบบตกใจเลยว่าทำไมเสียงมันแบบไม่โอเคขนาดนี้มันรู้สึกอู้อี้ฟังแล้วแบบมันอะไรกันเนี่ยสุดท้ายไปเจอว่าอ๋อยังไม่ได้เลือกเอาท์พุตนะครับว่าให้เสียงเนี่ยมันมาออกที่ตัวจอแต่ว่ามันจะยังออกที่ตัวของ MacBook Air อยู่นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยที่ใช้งานก็คือเราปิดหน้าจอ MacBook Air ไปแล้วไงแล้วลำโพง MacBook Air อยู่ไหนครับอยู่ด้านข้างนี้มันก็เลยทำให้เสียงเวลามันออกมาเนี่ยมันก็เลยจะบี้แล้วก็อู้อี้มากๆแล้วตอนที่ผมวางไว้ตรงไหนไปวางไว้อยู่ใต้จอมันก็เลยทำให้เข้าใจว่านี่มันเสียงของ BenQ เหรอเนี่ยทำไมมันแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับพอแก้ปัญหาได้ก็เลยแบบอ๋อโอเคมันคือความผิดพลาดของเราเองสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยออกมาว่าคือเสียงจากลำโพงเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้คืออาจจะไม่ถึงกับเครื่องเสียงดีๆไม่ได้ถึงกับเป็นพวกซาวด์บาร์ต่างๆที่มันจะได้เสียงแบบระดับเทพขนาดนั้นนะครับแต่ว่าโดยรวมก็จะดีกว่าลำโพงของตัว MacBook Air ที่ผมใช้อยู่แหละรวมถึงก็เรียกว่าใช้ฟังเพลงแล้วก็ใช้ทดแทนลำโพงเสริมต่างๆเนี่ยได้อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับและสำหรับเรื่องของพอร์ตนะครับก็เรียกว่ามีมาให้ครบๆแหละด้านหลังอย่างที่เห็นเลยนะครับว่าตัว Type C เนี่ยอันนี้จะมีมาให้อยู่ที่2พอร์ตมี HDMI อีก2พอร์ตนะครับอันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกเสียบต่อหลากหลายอุปกรณ์ได้เลยทันทีแล้วก็ค่อยไปเลือก Input เอานะอันนี้ก็ในกรณีที่ว่าเรามีจอของ MacBook เสียบเอาไว้นะครับผมแล้วก็ต่ออีก1อันอาจจะเป็นตัวของเครื่องเล่นเกมต่างๆ Nintendo Switch หรืออะไรก็ตามทีเนี่ยเราก็สามารถที่จะต่อ HDMI ค้างไว้เพื่อทำการดูได้นะครับแล้วก็ยังมีเป็นตัวของ USB Type A มาให้ด้วยอีก1อันนะครับซึ่งในตัว USB A ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น USB 3.2 Gen 1นะครับก็สามารถวิ่งได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่5 Gigabit per sec ใส่พวก SSD นะครับผมเสียบเอาไว้เนี่ยอันนี้ก็ใช้เป็นเหมือนกับ Hard Disk แยกอีก1ตัวก็พอไหวอยู่ส่วนเรื่องการต่อนะครับอันนี้ก็จะรองรับเป็นตัว Type C เนี่ยต่อเข้ามาที่ตัว MacBook เราเพื่อที่ว่าก็แสดงผลทางภาพแล้วก็จะชาร์จตัวของ MacBook ไปด้วยเนี่ยอันนี้ก็ทำได้นะครับโดยความแรงของไฟที่สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่90 วัตต์เลยนะครับซึ่งตัวเอาจริงตัวของ MacBook Air เนี่ยมันได้เต็มที่อยู่ประมาณ 3-40 วัตต์เท่านั้นน่ะก็เรียกว่าเกินไปเยอะแล้วซึ่ง90 วัตต์เนี่ยอันนี้ก็น่าจะสำหรับคนที่ใช้เป็นตัวของ MacBook Pro ต่างๆเนี่ยอันนี้ถึงจะใช้ได้ถึง90 วัตต์นะครับแต่จุดที่ผมมองว่าตัวเนี้ยทำมาครบทำมาถึงเกี่ยวกับเรื่องพอร์ตจริงๆเนี่ยก็คือตรงด้านล่างนี้ครับเขาจะมีใส่เป็นตัวของ USB A กับแจ็คหูฟังมาให้ด้วยซึ่งอันเนี้ยที่ผมบอกว่ามันดีเนี่ยคนที่ใช้จอเสริมเนี่ยน่าจะรู้กันว่าอาจจะเจอปัญหาที่สัญญาณเนี่ยมันส่งมาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่พิมพ์ไปมันจะไม่ติดหรือว่าเมาส์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะเลื่อนไปแล้วมันจะกระตุกได้นะครับคือใช่ครับมันแค่อยู่ด้านหลังตรงนี้เนี่ยมันมีผลกับสัญญาณซึ่งตัวนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าทาง BenQ ก็น่าจะพอทราบปัญหาแหละเขาก็เลยมีการเพิ่มพอร์ต Type A ตัวนี้เนี่ยมาด้านล่างเอาไว้สำหรับใส่ตรงนี้เนี่ยอีก1อันโดยเฉพาะนะครับก็สามารถเอามาควบคุมเมาส์คีย์บอร์ดได้แล้วก็
ตัวของheadphone jack เนี่ยผมว่าใครที่ใช้เป็นพวกงานตัดต่ออยู่เนี่ยอันนี้ผมว่าก็น่าจะแฮปปี้กันเหมือนกันก็จะได้เสียบตัวสายหูฟังเนี่ยได้ง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่เอาไปไว้อยู่ด้านหลังทั้งหมดเนาะแล้วตัว Type C ที่ให้มาอีก1อันเนี่ยอันนี้ก็คือจะสามารถชาร์จไฟได้แรงสูงสุดอยู่ที่15 วัตต์นะครับตรงนี้เนี่ยคือผมว่ามันก็จะมีความสะดวกที่เราสามารถที่จะชาร์จไปใช้ไปอีก1อุปกรณ์ได้นะครับรวมถึงถ้าว่าใช้เป็น iPad อยู่อย่างเงี้ยอันนี้ก็สามารถที่จะให้มันชาร์จแล้วก็จริงๆเนี่ยสามารถทำการเชื่อมต่อ3จอใช้งานพร้อมกันไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะแล้วก็เนี่ยไปเปิดให้มันทำการที่จะลากเมาส์ข้ามไป3จอแบบนี้นะครับคือเรียกว่ามีจอใช้เต็มๆแบบอิ่มๆกันไปเลยส่วนถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะชาร์จตัวของมือถือโดยที่เราไม่ต้องเปิดจอไม่ต้องเสียบคอมอยู่เนี่ยอันเนี้ยเราสามารถไปตั้งค่าเพื่อเปิดการทำงานตรงนี้ได้นะครับให้มันเป็นตัว always on power charging นะครับอันนี้เราต้องติ๊กก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยตัว USB-C ถ้าเกิดว่าเราเสียบชาร์จไปตอนที่เราไม่ได้เปิดจออยู่เนี่ยอันนี้มันจะไม่ทำงานนะครับต้องมาเปิดด้วยโอเคครับผมก็ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปเปรียบเทียบตัวของBenQ MA32U ตัวนี้เนี่ยกับจอ Studio Display ของทาง Apple กันดูเลยละกันว่าสีออกมาเทียบดูแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันจะเหมือนหรือมันต่างกันขนาดไหนนะครับอย่างที่เห็นนะครับว่าจริงๆมันก็ยังมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยแหละของจอทั้ง3ตัวนี้นะครับแต่ว่ามันก็มีความใกล้เคียงกันมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือใครที่กำลังพิจารณาตัวของ Apple Studio อยู่เนี่ยจากเรื่องของตัวสีเป็นหลักเนี่ยอันนี้ก็ยังไงลองดูเป็นตัวของ BenQ ไปเพิ่มอีกตัวด้วยละกันซึ่งเอาจริงเนี่ยคือมันก็จะมีจุดเด่นความแตกต่างของ2รุ่นนี้ที่แตกต่างกันอยู่ในระดับหนึ่งนะครับโดยตัวของ Apple Studio เนี่ยอันนี้คือจะได้ความละเอียดที่สูงขึ้นไปกว่าเดิมนิดนึงเนาะแม้ว่าตัวเขาเองจะเป็นขนาด27 นิ้วครับแต่ Apple เนี่ยเลือกใส่ความละเอียดมาสูงสุดอยู่ที่ 5K กันไปเลยนะครับซึ่งถามว่าไอตัว 4K ของ BenQ เนี่ยมันดูมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยเอาจริงมันจะเป็นระดับมินิมัมที่สุดแล้วก็คือจะอยู่ที่ความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่มัน140 ppi นะครับอันนี้เนี่ยมันก็จะดูไปเนี่ยมันแทบจะมองไม่เห็นแหละนอกจากว่าเราจะต้องเข้าไปดูใกล้ๆจริงเนี่ยจะเริ่มเห็นเล็กๆอยู่บ้างนะครับที่เห็นเป็นพิกเซลเนาะแต่ว่าถ้าดูธรรมดาเนี่ยบอกเลยว่าในระยะประมาณ1ช่วงแขนเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ทางฝั่งของ Apple Studio ก็จะให้ความละเอียดที่สูงกว่าเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือแม้ว่า2ตัวนี้จะมีลำโพงมาให้เหมือนกันแต่จุดที่ตัว Apple Studio Display เนี่ยให้มาเยอะกว่าก็คือจะเป็นตัวของไมค์แล้วก็กล้องนะครับเขามีใส่มาให้เลยซึ่งทั้งไมค์กล้องแล้วก็ลำโพงใน Studio Display เนี่ยบอกเลยว่าคุณภาพสูงซึ่งบางคนเนี่ยก็ไว้ใจในคุณภาพเนี่ยแล้วก็ไปใช้ในโปรดักชันเนี่ยสเกลเล็กๆกันแบบสบายๆเลยนะครับแต่จุดที่ตัวของ Apple Studio Display เนี่ยอาจจะยังสู้ตัวของ BenQ ไม่ได้หลักๆเลยเนี่ยก็คือตัวจอเขาเองเขาจะยังไม่ใช่เป็นรองรับตัว HDR แท้ๆนะครับแล้วก็ตัวราคาเนี่ยบอกเลยกระโดดขึ้นไปสูงมากแถมยังมีอะไรปรับแต่งเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นอยากจะได้เป็นจอด้านนะครับผมหรือว่าจะเอาเป็นแบบมีขาไม่มีขาเนี่ยอันนี้ก็ต้องจ่ายเพิ่มเพื่อเลือกว่าคุณจะเอาขาตั้งไม่เอาขาตั้งอีกอันนี้คือเรียกว่าเป็นอะไรที่ปวดใจมากกับทั้งราคาแล้วก็เรื่องความจุกจิกยุกยิกของสินค้า Apple เขานะครับอ้อแล้วก็อีกอย่างเนี่ยก็คือต่อไปเข้าไปหลายๆจอเนี่ยอันนี้ไม่ได้มีเป็นตัวปุ่มอะไรต่างๆเพื่อให้เราสามารถที่จะสลับไปใช้เป็นซอสอื่นได้ง่ายๆต่างหากด้วยนะก็คือกลายเป็นว่าต้องมาต่อกับ Mac แล้วก็ไปสลับซอสเอาส่วนตัวของBenQ นะครับจุดเด่นก็อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสีแม่นสีตรงการชาร์จผ่าน USB Type C ใช่ไหมครับผมแล้วก็เรื่องการปรับแต่งขาต่างๆแล้วก็อยากจะถอดทิ้งเป็นไปใส่เป็นแขนจับจอนี้ก็ทำได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของราคาเนี่ยถ้าเกิดเทียบจริงก็แทบจะประมาณ1 ใน 4ของตัวนี้เพราะว่าตัวนี้คอนฟิกสุดๆของมันคือมีทั้งฐานมีใช้เป็นหน้าจอเคลือบแมตต์นาโนนี้เนี่ยก็ขึ้นไป 79,400 บาทนะครับราคานี้ปวดใจมากแต่ก็นั่นแหละนะครับผมคือจุดที่มันขาดไปจริงๆก็คงจะเป็นที่เรื่องมันไม่ได้มีกล้องไม่ได้มีตัวของไมค์มาให้นะครับแล้วก็ความละเอียดไม่เท่าซึ่งนั่นแหละส่วนตัวผมคิดว่าราคาที่หายไปตรงนี้เนี่ยมันเข้าใจได้แล้วก็ความละเอียด 4K สำหรับผมมันคือโอเคแล้วนะครับ
โอเคครับผมก็ลองให้กันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ถ้าเกิดคลิปนี้ใครมีคำถามชอบใจไม่ถูกใจตรงไหนอย่างไรเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันต่อได้เลยนะครับผมแล้วก็ครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาลองให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกเนี่ยรอติดตามชมกันได้ครับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ